ดีนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผ่านช่องทาง YouTube ช่องมะนาวดัมซิ่งนะครับผมวันนี้หลังสงกรานต์ครับผมเริ่มงานแรกหลังสงกรานต์มางานของเสียจุกนะครับเจ้า SH 200-3ครับก็ยังคล่องตัวเลยทีเดียวครับช่วงเช้าเพิ่งมีเสียเบิ้มวิ่งคนแรกนะครับเดี๋ยวยักษ์เขียวก็ติดภารกิจครับเดี๋ยวจะไปดูว่าลงดินที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะตามหาไปตามรอยเสียเบิ้มครับเสียเบิ้มไปก่อนแล้วเมื่อวานก็พายุเข้านะครับฝนตกมีขึ้นเนินครับมีขึ้นเนินเสียเบิ้มไปครับได้ข่าวว่าอยู่พิกัดที่เดิมนะครับที่เคยมาวิ่งเดี๋ยวต้องไปดูว่าทำอะไรข้างหน้าเหมือนฝนจะตกนะครับเห็นเปียกข้างหน้าไกลๆตรงเสียเบิ้มกำลังจะมานะครับตกแบบไหนโอ้เห็นแล้วครับนู้นตรงนู้นครับแป๊บเดียวนะครับหลังจากที่บรรยากาศเย็นดีนะครับฝนก็ตกพึ่มลงมาเลยนะครับโอ้เละทำงานนี้เละเริ่มไม่เห็นอะไรนะครับ ตกแรงนะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันลุงรถไถเป็นไงฮะจังหวะนี้ครับตัวอย่างที่เห็นเลย
กรานต์มาทีนี้พายุเข้ากระหน่ำเลยนะครับเจอพายุฝนถือว่าเย็นสบายดีแล้วกันครับ ท่ามกลางสายฝนโอ้โหลูกอุกกาบาตมันลุ้นครับเสียเบิ้มจะขึ้นได้ไหมเสียเบิ้มครับรอบที่3ครับโอ้ยไปได้แล้วครับรอบที่3ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับช่องมะนาวดัมซิ่งนะครับผมลาแล้วครับสวัสดีครับ